ผมสุภเลิศ พานุรัตน์ครับจากบริษัท Modern Lady House ครับบริษัทเราประกอบกิจการมาแล้ว39 ปีเต็มครับปีหน้าย่างปีที่40ครับทำกิจการเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับเราจะเป็นผู้นำนวัตกรรมนะครับสินค้า39 ปีเรายังซ่อมอยู่เลยครับบางเครื่องเรายังสามารถดูแลหลังการขายให้กับผู้บริโภคได้นะครับสินค้าเราจะเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นยกตัวอย่างเช่นฝาอบที่เป็นฝาหัวแดงๆอบกล้วยอบไก่เราเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับปัจจุบันสินค้าเราก็จะมีหลากหลายแต่เหลือสินค้าเด่นที่เป็นสินค้าเด่นและเป็นสินค้านำก็จะเป็นเครื่องปั่นที่สามารถต้มได้ปั่นได้แล้วก็ทำอาหารพวกอาหารสายยางทำอาหารพวกอาหารสุกอาหารเย็นได้พร้อมกันในเครื่องเดียวนะครับแล้วส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเตารีดสมาร์ทเทมเป็นเตารีดที่ไม่ต้องปรับอุณหภูมิสามารถรีดผ้าบางผ้าหนาผ้าเรียบผ้าบางผ้าหนาผ้ารีดยากผ้าไหม้ง่ายสามารถรีดได้โดยไม่ต้องปรับอุณหภูมิวางทิ้งไว้ผ้าก็ไม่ไหม้นะครับก็เป็นสินค้านวัตกรรมความสำเร็จของเราก็เป็นโปรดักต์มาก็นำมาก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้าเนื่องจากสินค้าเราเนี่ยเราขายผ่านระบบตัวแทนซึ่งตัวแทนจำหน่ายเราเนี่ยเขาก็จะไปขายคนที่รู้จักพอไปขายคนรู้จักปุ๊บถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีเราจะขายไม่ได้ที่เราอยู่มา39 ปีก็เพราะว่าเราขายของดีของคุณภาพดีนะครับเราภูมิใจมากนะครับตั้งแต่มีโลกออนไลน์โซเชียลมาไม่เคยมีกระทู้ทางลบของเราเลยนะครับก็ทำให้เราอยู่ได้มา39 ปีนอกจากสินค้าแล้วก็ยังมีตัวแทนจำหน่ายที่อยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับที่เราเปิดตัวแทนจำหน่ายอยู่หลายจังหวัดนะครับมีต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ทำให้เรามีกระจายสินค้าได้เป็นอย่างดีครับมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในแบรนด์นะคะใช่ครับอย่างตัวเตารีดสมาร์ทเทมเนี่ยเป็นเตารีดที่มีชิปโปรเซสเซอร์นะครับสามารถคำนวณเนื้อผ้าว่าเนื้อผ้านี้ใช้ความร้อนเท่าไหร่มันก็จะกำหนดความร้อนออกมาให้เหมาะสมกับเนื้อผ้านั้นๆนะครับอย่างสมมุติว่าผ้าไหมเอาเส้นผมเราก็ได้ฮะเอาเส้นผมเราไปปูบนที่รีดผ้าแล้วเอาเตารีดไปรีดปกติมันต้องไหม้แต่ของเราเนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิตามเส้นผมเส้นผมก็จะไม่ไหม้ดังนั้นพวกผ้าไหมผ้าชีฟองผ้าฮิญาบบางๆผ้าไหมแก้วพวกนี้รีดได้สบายก็เป็นนวัตกรรมที่ยังไม่มีคู่แข่งขันนะครับมีการต่อยอดไปยังประเทศอาเซียนบ้างไหมครับกำลังเข้าคุยกันอยู่ที่พม่าครับกำลังไปคุยที่พม่ากับที่เขมรก็น่าจะจบดีลปีหน้านะครับก็แบรนด์เรานะครับบริษัทเราจะชื่อ Modern Lady House นะครับแปลว่าแม่บ้านสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นมา39 ปีที่แล้วก็คือแม่บ้านเนี่ยมาหาอาชีพเสริมนะครับปัจจุบันนี้นะครับเราใช้แบรนด์ว่า Lady House นะครับทำเครื่องไฟฟ้าเป็นหลักนะครับถ้าท่านใดสนใจมาเป็นตัวแทนเนี่ยของเราจะเป็นออนไลน์สู่ออฟไลน์ก็คือว่าเราจะไม่ขายผ่านออนไลน์นะครับเราจะขายผ่านตัวแทนเราจะโปรโมทผ่านออนไลน์แล้วก็ขายยังตัวแทนเป็นออฟไลน์นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเสิร์ชเข้าไปที่ www.modernladyhouse.com นะครับหรือว่าไปลองถามตัวแทนจำหน่ายที่ใกล้ๆบ้านท่านก็ได้นะครับมีอยู่ทั่วประเทศครับ